สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับพบกับผมก๊อฟกิติทัศน์นะครับในเพจสถานีทองคำเนี่ยเราจะมาดูกันว่าราคาทองที่สามารถยืนเหนือ 1,800 เหรียญขึ้นมาแล้วเช้ามาเปิดปุ๊บก็กระโดดแก็บขึ้นมาแบบนี้มันมีข่าวอะไรที่ช่วงปลายปีเนี่ยก๊อฟมันพอจะหนุนได้ไหมต้องเรียนพี่เลยนะครับในช่วงปลายปีเนี่ยหลายประเทศเขาก็ยังปิดคริสต์มาสนะถึงแม้ตลาดจะเปิดเนี่ยนะครับวอลลุ่มในตอนนี้มันค่อนข้างจะเบาบางนะทั้งบิดและออฟเฟอร์นะครับผมเข้าเรื่องเลยดีกว่าไปดูกันเนาะสำหรับวันนี้นะครับก็เท้าความไปถึงเมื่อวันศุกร์มีการปรับราคาเนี่ย2 ครั้งเห็นไหมครับเปิดมา 29,650 ปิด600วันเสาร์เปิดมา600นะครับแล้วก็เมื่อวานน่ะตลาดโลกเขาปิดแต่บ้านเรายังเปิดอยู่นะครับก็ราคาจริงไม่ค่อยเคลื่อนไหวหรอกเพราะสปอตมันเท่าเดิมนะครับเมื่อวานเนี่ยเปิดมา 29,650 วันนี้ก็เปิดมา 29,600 จากค่าเงินบาทที่แข็งค่านะครับเมื่อเช้านี้นะครับเนี่ยตอน9:25นะ 29,600 แล้วก็10โมงตอนนี้10โมงครึ่งแล้วนะครับก็ปรับขึ้นมา50บาท 29,650 รับซื้อคืน 29,550 พูดง่ายๆเช้านี้วันอังคารเนี่ยกับเช้าวันศุกร์เหมือนกันเป๊ะนะครับเนี่ยราคาเนี่ยแบบเดียวกันเลยทองรูปพรรณนะครับสำหรับวันนี้ก็ขายออก 31,100 แล้วก็ปรับขึ้นมา50บาทเป็น 31,150 ในตอนนี้นะครับยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงรับซื้อคือ 29,016 บาทมาดูโกลสปอร์ตดีกว่าวันศุกร์1,794.5 สปอร์ตต่างกันเพราะวันนี้มันอยู่เกิน800แล้วเนี่ยนะครับใช้ราคาปิด 1,798 ถือว่าไม่เยอะกลางคืนวิ่งซะ1,804 ได้เลยนะครับแล้วก็พักลงมาปิดตลาด 1,799 วันเสาร์ที่เราเห็นนะ 1,798.99 ครับเมื่อวานก็เคลื่อนที่อยู่ประมาณนี้จะต่างกันที่ค่าเงินบาทเท่านั้นนะครับทำให้ราคาเนี่ยต่างกัน50บาทจากบาทเด้อมาดูวันนี้เปิดเช้ามากระโดดจาก 1,799 ขึ้นมา 1,805 ใช้เป็นราคาเปิดตอนนี้ก็ขึ้นที่อยู่เท่านี้แหละพี่ 1,804 1,805 เนี่ยตอนนี้นะครับเพราะว่าตอน10โมงมีการขึ้นมาถึง 1,806.5 แล้วก็มีการพักของราคาค่าเงินบาทนะ 34.88 เมื่อวันศุกร์ปิด 34.74 นะครับวันเสาร์ 34.75 ถือว่าบาทไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนักนะครับเมื่อวานเปิดมา 34.82 บาทอ่อนนะครับราคาไม่ได้ไปไหนพี่เพราะว่าเมืองนอกเขาปิดนะครับวันนี้เปิดมา 34.62 ถือว่าบาทแข็งค่านะครับสปอตโกปรับตัวขึ้นนะบาทแข็งค่า 34.66 ในเวลานี้จะเพิ่มขึ้นหรือลดลงบาทจะเป็นตัวแปรสำหรับทองคำแท่งเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะกองทุน SPDR เมื่อคืนไม่ได้ทำอะไรเพราะตลาดเขาปิดกองทุนก็ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายอันนี้จะเป็นเขาขายออกเมื่อคืนวันศุกร์ครับนะครับ 0.87 ตันคงทองที่ระดับ 913.01 ตันขายไปน้อยนึงนะครับแต่ว่า Net Deposit ของเดือนธันวาทั้งเดือนเนี่ยซื้อสุทธิ 4.92 ตันนะครับคือซื้อเพิ่มนะแล้วก็ตั้งแต่มกราเลยจนถึงเมื่อเช้าเนี่ยคงทองนะครับสำหรับกองทุน SPDR หรือ Spider Go เนี่ยติดลบ 62.65 ตันสำหรับกองทุนในปีนี้นะครับถ้าใครติดตามอยู่จะเห็นว่าโอ้โหกองทุน SPDR กลางปีซื้อไปร่วม140-150 ตันเลยนะก๊อฟใช่ครับพี่ขายเรียบขายเอาซะติดลบด้วยต่างหากนะครับคืนนี้มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญเพราะว่าเมื่อคืนไม่มีนะครับจะเป็นเทรดบาลานซ์นะครับตัวนี้หรือดุลการค้าตอน20:30นตัวเลขเดิมติดลบ99บิลเลียนนะครับคาดการณ์ว่าจะติดลบลงระดับ96.2บิลเลียนเงี้ยดีขึ้นเหรอทางนั้นลบทองนะครับในส่วนของ2ทุ่มจะมีตัวเลขตัวหนึ่งในส่วนของ Prelim Wholesale Inventory นะครับหรือสต็อกสินค้าคงคลังภาคค้าส่งนะครับตัวเลขเดิม 0.5% คาดการลดลงที่ 0.4% คาดการส่งผลบวกครับตอน3ทุ่มมีดัชนีตัวเลขบ้านนะครับ Housing Price Index ตัว HPI ตัวเนี้ยดัชนีตลาดที่อยู่อาศัยหรือดัชนีตลาดบ้านนะครับเข้าใจง่ายๆตัวเลขเดิม 0.1% คาดการว่าจะติดลบ 0.9% นี้คาดการส่งผลบวกเลยในส่วนของ S&P และ Case Seller Composite ตัวนี้เนี่ยเป็นดัชนีบ้านนะครับเป็นดัชนีตลาดบ้านเหมือนกันเลยในเขตเมืองใหญ่ๆ20เมืองตัวเลขนี้นะครับตอน3ทุ่มตัวเลขเดิม 10.4% คาดการว่าดัชนีบ้านเนี่ยก็มันจะลดลงเหลือ 8% อย่างเงี้ยคาดการส่งผลบวกนะครับบอกก่อนตัวเลขที่พี่จะเจอคืนนี้ระวังนิดนึงแล้วกันครับเพราะว่าวอลลุ่มมันค่อนข้างบาง
เมื่อคืนไม่มีแต่จะมีวันศุกร์เพราะข่าววันนี้ที่ก๊อฟอ่านมาส่วนใหญ่จะเป็นข่าวเกี่ยวกับเมื่อคืนวันศุกร์มีอะไรบ้างนะครับเป็นดัชนีการใช้จ่ายส่วนบุคคลเนี่ย Core PCE Price Index เงี้ยนะครับที่ก๊อฟใส่กรอบไว้ให้ดูเนี่ยคือตัวเลขเดิมเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเห็นไหมครับตัวเลขเดิมมัน 0.2% นะครับอยู่ๆพี่ก็มาเป็น 0.3 เฉยคาดการณ์ 0.2 ออกมาจริง 0.2% นะครับมันน้อยกว่าตัวเลขเดิมอย่างเงี้ยบวกทองเราจะเห็นเลยนะครับพี่ๆในกลุ่มส่วนมากก็จะโพสต์เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆให้ดูว่าตอนนี้เขาประกาศตัวเลขอ่ะเขาวิ่งขึ้นลงแบบไหนอ่ะไม่มีแหลกไม่มีค้างไม่มีรีโคดนะครับไม่มีแบบกดไม่ได้เลยนะมันวิ่งเป็นลายอย่างที่พี่เห็นกันนะเขาขึ้นนะครับเนี่ยบวกทองอีกตัวหนึ่งลบนะครับ Cordable Good Order เนี่ยตัวเนี้ยเป็นลบนะครับอีกตัวหนึ่งเป็น Durable Good Order เป็นยอดคำสั่งซื้อสินค้าคงทนเครื่องบินเหล็กรถยนต์อะไรก็ได้อะหนักๆที่มีอายุตั้งแต่แบบมากๆนะครับจะไม่ง่ายว่ามันเกี่ยวกับสินค้าหนักๆเครื่องจากรถยนต์อะไรพวกนี้นะครับตัวเลขเดิมอ่ะ 0.1 ค่าการเหลือ0ออกมาจริงเพิ่มขึ้น 0.2% Cordable Good Order ตัวนี้คือไม่รวมอาหารและพลังงานพอรวมเข้าไปเสร็จปั๊บก็ตัวเลขเดิม 1.1% ค่าการติดลบ 0.9 ออกมาจริงติดลบ 2.1% เรียบร้อยครับบวกนะครับทอมก็จะยื้อยักอยู่แล้วก็วิ่งขึ้นลงแบบแรงๆนะครับไม่ได้เยอะมากแต่เร็วมากนะครับ Personal Income เป็นรายได้ส่วนบุคคลนะครับตัวเลขเดิม 0.7% คาดการณ์ลดลงมาที่ 0.3% ออกมาจริงดีระดับ 0.4 ลบทองทันที Personal Spending ตัวนี้เป็นการใช้จ่ายส่วนบุคคลนะครับตัวเลขเดิม 0.9% คาดการณ์ลดลงที่ 0.2 นะครับออกมาจริงเพียง 0.1 คนมีกำลังจ่ายน้อยเก็บมากกว่าหรือเปล่าตัวนี้นะส่งผลบวกทันที4 ทุ่มอันนี้โหดจริง New Home Sale ยอดขายบ้านใหม่ตัวเลขเดิม 650,000 หลังนะครับคาดการณ์จะลดลงมาเหลือ 600,000 จริงๆขายได้ดีขึ้น 640,000 หลังเรียบร้อยเลยส่งผลลบเราจะเห็นว่าทองเนี่ยขึ้นไป 4-5 ทุ่มเนี่ยประมาณ1,804 1,803 โดยประมาณนะครับยื้อยักแล้วพี่ทิ้งจากตัวเลขรีเสิร์ชของ University of Michigan นะครับ Consumer Sentiment เป็นดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคตัวเลขเดิม 59.1 คาดการณ์เท่าเดิมออกมาจริงเชื่อมั่นเพิ่มว่าเศรษฐกิจจะต้องดีขึ้นระดับ 59.7 เราจะเห็นว่าในคืนวันศุกร์หุ้นบวกน้ำมันวิ่งขึ้นนะขึ้นหมดดีพี่ทองก็ขึ้นไป 1,800 3,804 สำหรับคนที่เทรดจะจำได้ว่าก๊อปขึ้นอยู่ดีๆมันพักลงมาเว้ยประมาณ 1,794 ชั้นไหนมาปิดตลาด 1,798.99 เฉยเลยแล้วก็อย่างวันนี้ที่เห็นนะครับข่าวที่ก๊อฟเช็ควันนี้ส่วนมากจะพูดในเรื่องตัวเลขที่น้องเล่าให้พี่ฟังนี่มากกว่าที่เหลือจะเป็นในเรื่องของการคาดการณ์ว่านักวิเคราะห์ท่านนั้นนะครับนักสถาบันการเงินท่านนี้มองเศรษฐกิจปีหน้าเป็นแบบไหนแต่จากที่เห็นในตอนนี้คือผมเชื่อว่าโลกกำลังจับตาในเรื่องของจีนที่กำลังจะเปิดประเทศนะครับในวันที่8 มกราบ้านเราก็ต้อนรับเรียบร้อยนะครับวันที่8 มกราโฟลว์น่าจะเข้าอยู่การที่ก๊อฟเล่าข่าวเรื่องนี้พี่ฟังคือหยวนจะแข็งพี่หยวนแข็งจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมดอนจะอ่อนครับโอ้ดอนอ่อนครับท้องก็วิ่งเลยอย่างนี้อันนี้เป็นในเรื่องหลักๆที่ส่งผลกระทบนะครับที่ก๊อฟเช็คในวันเป็นตัวเลขวันศุกร์นะครับซึ่งประกาศในวันเสาร์แล้วก็เมื่อวานก็ไม่มีการซื้อขายน้ำมันก็นิ่งน้ำมันเพิ่มขึ้นมา2 เหรียญต่อบาร์เรลนะครับปิดประมาณ 79.5 เหรียญต่อบาร์เรลเพิ่มขึ้นมาแบบถือว่าเยอะนะ 2% กว่าบวกทองนะพี่ในตลาดเบนซ์ก็เพิ่มขึ้นมา 2.9 เหรียญต่อบาร์เรลคิดเป็น 3.6% นี่ถือว่าดีมากนะครับต่อทองนะ 83.9 เหรียญต่อบาร์เรลก็ปรับตัวขึ้นหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นจะเป็นดาวโจนส์ก็ขึ้นถึงแม้จะดาวโจนส์ NASDAQ S&P 500ปรับขึ้นเล็กน้อยแต่ปรับเพิ่มขึ้นหมดไม่ได้เยอะนะครับอย่างที่จะเพิ่ม 0.5% อย่างดาวโจนส์ก็170 กว่าจุดอันนี้ถือว่าดีมันดีตามกันไปหมดนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้เขาเพิ่งจะเริ่มเปิดมั่งนะครับข่าวที่เช็คไม่ค่อยมีอะไรนะจะเป็นว่า Saxo Bank จะมองว่าปีหน้าโฟลน่าจะไปในทิศทางไหนมีการ
เพิ่มขึ้นของเงินเฟ้อมีโอกาสที่หุ้นเพิ่มขึ้นมีโอกาสที่จะเกิดสงครามเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาพูดที่ก๊อฟรวมๆมาให้นะก็มองว่าแนวโน้มปีหน้าทองมีโอกาสทะยานหลายที่มากที่แบบอ่านจากรีเสิร์ชของนักเศรษฐศาสตร์นะครับแต่ละท่านที่เขาพูดกันมาแต่ว่าปัจจัยจริงๆตอนนี้มาดูที่หยวนก็พอแล้วพี่ก็เข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับจากตัวเลขที่มันเห็นชัดๆในตอนนี้จะเป็นในส่วนของ Treasury Yield มีการปรับตัวขึ้นเห็นไหมเนี่ยปรับตัวขึ้นแต่เรียนพี่ก่อนนะครับการที่เขายืนสูงกว่า 3.5 เนี่ยถือว่าค่อนข้างส่งผลลบต่อทองนะครับเรียนพี่ก่อนแต่ว่าจะขึ้นไปได้มากแค่ไหนในเมื่อยืน 3.5 ได้โอกาสเราก็ต้องดูว่า 3.7 เนี่ยผ่านไหมถ้าผ่านได้โอกาสที่ขึ้นมา 4.1 ข้างบนจะสูงมากถ้าปรับตัวขึ้นจะส่งผลลบเลยครับนี่เป็นสิ่งที่เราเห็นในตอนนี้แต่ว่าก๊อฟแล้วถ้าเกิดไม่ผ่าน 3.7 แล้วน้องไม่ผ่านใช่ไหมงั้นก็เตรียมตัวถ้าไม่ผ่านโอกาสที่จะพักลงมาบริเวณ 3.5 ก็จะสูงถ้าปรับตัวลงก็จะส่งผลบวกทันทีนะครับอันนี้เป็นตัวแปรตัวหนึ่งเราจะอ้างอิงแค่ตัวเนี้ยเวลาที่พี่อ่านข่าวกันใน Wall Street Journal หรือ CNN CNBC เนี่ยนักข่าวที่เขามาทำข่าวส่วนมากเขาก็จะมาดูจากอัตราผลตอบแทนตัวนี้แหละครับว่าที่มันขึ้นมันลงยังไงก็จะมาประมวลกันนะแต่ตอนนี้คาดการไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่มันไปไม่ค่อยได้เอามาดูกันต่อในส่วนของบอนด์หรือพันธบัตรสหรัฐเนี่ยอันนี้ถือเป็นแนวรับสำคัญนะครับ103เนี่ยหลุดไหมก็ถือว่าเป็นต้านเดิมที่แข็งถูกไหมถ้าหลุดก็มีแนวรับ101.3ถ้าปรับตัวลงจะเรียนว่าค่อนข้างส่งผลลบครับเพียงแต่ว่าก๊อฟแล้วถ้าเกิดไม่หลุด103มาน้องพี่เตรียมตัวเจอ105เลยนะมันมีแค่นี้เลยหลุดเปล่าไม่หลุดมันเด้งจริงอันนี้เป็นพันธบัตรหรือบอนด์นะครับสหรัฐอายุ10 ปีนะครับทองปลายปีเดี๋ยวพูดให้ฟังดีกว่าวันนี้ก็เลยจะอธิบายในเรื่องของดอลลาร์อินเด็กซ์ซึ่งค่อนข้างส่งผลเป็นตัวแปรหนึ่งที่ส่งผลต่อทองเลยในเมื่อวานปิดการซื้อขายถูกไหมเป็นวันศุกร์อันนี้เป็นไทม์เฟรม4 ชั่วโมงเปิดกระโดดเช้านี้กระโดดลงปั้งปรับตัวลงอย่างนี้เนี่ยที่มันกระโดดลงมาไม่ได้ขึ้นนะปรับตัวลงมาแบบนี้เรียกว่าดอลลาร์อ่อนค่าครับดอนอ่อนพี่จะเห็นเลยสปอตอยู่กระโดดเนี่ยเป็นเขียดเลยเนี่ยเหมือนกันเนี่ยกระโดดลงพี่ทองก็กระโดดขึ้นฉะนั้นชุดเนี้ยเราจะมาดูกันว่าก๊อฟมันเกิดไส้เทียนแบบนี้น้องโอกาสที่มันจะกลับตัวขึ้นถ้าปรับตัวขึ้นมันจะส่งผลลบต่อทองไหมเส้นเนี้ยคุยกันมาหลายรอบแล้วมันแข็งมากพี่เห็นไหมเนี่ยดูตามลูกศรเลยถ้าฝากขึ้นไปได้ยืนได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้ายืนขึ้นไปแล้วมันเกิดอาการเนี่ยเกิดเป็นแบบ evening star เนี่ยนะครับตัวเนี้ยรู้ได้ไงเป็น evening star อันนี้สอนให้ไส้เทียมมันจะยาวเป็น 2-3 เท่าของตัว real body เกิดช่วงปลายตลาดขาขึ้นพี่ก็เทเลยครับจบนะครับอันนี้จะเป็นแฮมเมอร์ไหมเนี่ยไส้เทียนไม่ต้องรีบท่องนะฟังผ่านๆจะเข้าใจไปเองนะครับเนี่ยเห็นไหมเกิดไส้เทียนข้างบนแบบนี้นะคราวนี้ในดอลลาร์อินเด็กซ์ในไทม์เฟรม4 ชั่วโมงในภาพนี้เราก็จะดูกันว่าเราก็จะดูแบบโครงสร้างใหญ่ๆนิดนึงนะเส้นเนี้ยถ้าเกิดฝ่าไม่ได้นะปรับตัวลงแบบนี้เนี่ยจะมีแนวต้านถ้าขึ้นได้นะพี่103.95 104.18จะประมาณนี้ถ้ายืนได้เนี่ย104.54ขึ้นไม่ได้เมื่อไหร่โอกาสถึง105เลยจะสูงมากถ้าปรับตัวขึ้นเรียกดอนแข็งลบไม่ดีแต่ถ้าแบบนี้เนี่ยมันผ่านเส้นนี้ไม่ค่อยได้ค่อนข้างจะส่งผลบวกต่อทองมากกว่านะอันนี้ทำเฟรม4 ชั่วโมงนะครับถ้าคนจะเทรดพวกนี้มาดูพฤติกรรมก็ได้กับทำให้อันนี้เป็นไทม์เฟรม1 ชั่วโมงเราก็จะเห็นเลยโอ้โหตีออกข้างเห็นไหมเนี่ยแท่งละชั่วโมงนะเปิดตลาดยื้อยักแล้วกระโดดบาบลงมาข้างล่างเห็นไหมครับฉะนั้นมันเกิดแก็ปแบบนี้โอกาสจะไปปิดแก็ปได้ไหมไม่รู้ถ้าเปิดกระโดดลงมาแล้วเนี่ยขึ้นมาไม่ปิดถ้าปิดจะเป็น common gap แต่ถ้าไม่ปิดวิ่งลงต่อก็วิ่งตามแนวโน้มก็เลยลองวัดจากที่เขาเป็นไซด์เวย์ถูกไหมด้านข้าง X ขึ้นมา A พัก B ฉะนั้นทั้งชุดเนี่ยโอกาสที่จะถึง C น่าจะบนนี้เป็นความเห็นส่วนตัวก๊อฟแล้วถ้าเกิดอันนี้มันเป็น B อันนี้เป็น C แล้วมันดีตรงนี้ได้ไหมได้ถึงได้เขียนแนวรับไว้อยู่ประมาณ 103.59 และ 103.45 มันเป็นไทม์เฟรม1 ชั่วโมงมันจะสั้นๆหน่อยนะครับพี่
แท่งเทียนน่ะเคลื่อนที่ไม่ค่อยผ่านเส้นค่าเฉลี่ยฉะนั้นโซนที่พี่เห็นอยู่เดี๋ยวนี้ ผมว่ามันต้านแล้วล่ะ103 104โอกาสที่มันจะฝ่ามันยากไงมันถึงเปิดกระโดดแก็บลงมาแบบนี้มาดูต่อนะอันนี้เป็นไทม์เฟรม1 ชั่วโมงก็จะมีวิธีการวัดแบบถ้าเทรดสั้นใช่ไหมมันก็ต้องดูแบบแคบๆแล้วก็วัดแบบแคบๆแบบนี้นะครับเห็นไหม103.59 103.45มันแคบไงรับต้านมันก็อยู่สั้นๆเหมือนกันมาดูตัวแปรที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำแท่งนะครับพี่ไม่ไปไหนเลย 34.66 อยู่ในกรอบเนี้ยฉะนั้นแนวรับ 34.49 และ 35.25 จะซัดกันนัวอยู่ในนี้ครับพี่จนกว่าจะเบรกด้านใดด้านหนึ่งถ้าสปอตโกปรับตัวขึ้นขอให้พี่รู้เลยบาทมันไม่วิ่งขึ้นไปด้วยหรอกมันมีแต่จะลงจำเรื่องนี้ไว้เลยนะครับถ้าปรับตัวลงจะมีแนวรับถัดไป 33.92 ตอนนี้อยู่ในกรอบนี้แล้วพี่น่าจะยันปีใหม่ครับไม่น่าจะเพิ่มมีแต่จะลงมากกว่าจะขึ้นด้วยซ้ำไปนะพอพี่ดูเดี๋ยวความสูงมันเตี้ยลงหมดเลยเนี่ยอันนี้เป็นแท่งละวันเลยนะเนี่ยถ้าเบรกได้ 35.25 น่าจะแข็งแล้วนะครับถ้าปรับตัวขึ้นเรียกบาทอ่อนส่งผลดีต่อราคาทองคำแท่งแต่ถ้าบาทเนี่ยมันไม่ได้ไปก๊อฟเนี่ยมันพยายามจะปักหัวลงอยู่เรื่อยเลยอย่างเงี้ยจะค่อนข้างส่งผลลบต่อราคาทองคำแท่งด้วยนะครับไปดูกันฉะนั้นราคาทองคำแท่งตอนเนี้ยพี่เทรดยังไงดีก๊อฟดูนะพี่อันนี้เป็นไทม์เฟรม4 ชั่วโมงนะครับก็ใช้ความสูงบริเวณ 30,000 หลักร้อยพี่วัดหาเป้าขึ้นเป็นฟิโบนัชชีแบบรีเทสสิ่งที่เรามาดูจากไส้เทียนมาจากตัว candlestick ข้างในเลยว่าอันนี้แบบง่ายนะพี่ตัดความรู้เดิมจากหัวไปก่อนเลยแบบง่ายๆคือจุดต่ำมันยกขึ้นใช่ไหมเราจะเรียกว่า lower high เนี่ยเราก็ตีเส้นเห็นลายสัมผัสเนี่ยนะวิ่งเฉียงขึ้นเลยเห็นไหมครับเราก็จะมาดูความสูงเนี่ยมันเกิด higher high ความสูงเนี่ยมันเกิดความสูงแล้วก็เกิดสูงใหม่ขึ้นไปแบบนี้ฉะนั้นจุดต่ำที่ยกขึ้นความสูงที่สูงขึ้นเอาอย่างนี้มีโอกาสเป็นอัพเทรนนะบอกก่อนมันอาจจะเคลื่อนที่เป็นไซด์เวย์ก็จริงนะเป็นไซด์เวย์แบบจุดต่ำมันยกฉะนั้นถ้าจุดต่ำยกเราจะเทรดแบบไหนดีในมุมมองและความเห็นส่วนตัวของผมมองว่าเอางั้นถูกก็ซื้อเลยพี่ชุดเนี้ยตอนนี้อยู่ 29,610 20 30อยู่เนี่ยตั้งแต่เช้าแล้วพักถ้าหากว่าหล่นลงมาถึงจริงนะราคา 29,570 ผมว่าน่าจะยังรับได้อยู่ครับสำหรับคนไม่มีของเลยเพราะคนมีของน่าจะซื้อน่าจะ 300-400 ไปแล้วนะครับถ้ามีเยอะแล้วก็ไม่ต้องรีบซื้อเพิ่มไปหาจังหวะปิดจากด้านบนให้ได้อย่างเดียวก็พอนะครับคนที่ออกไปแล้วก็พี่อยากได้570ชอบไหม410นี่ยากหน่อยแต่ก็จุดต่ำมันยกไงฉะนั้นถ้าเกิดพักลงมาเส้นเทรนไลน์เนี่ยที่ก็ตั้งใจที่จะตีเฉียงขึ้นมาให้ดูแบบเนี้ยถ้าเกิดหล่นลงมาไม่ถึงก็410แต่มันมาชนเส้นพวกเนี้ยพี่ซื้อได้ไหมได้ครับถูกซื้อดีกว่าพี่ดูจากพฤติกรรมนี้มันเกิดก็ได้ฉะนั้นแนวต้านถ้าเกิดยืนจากโซนนี้ได้มีโอกาสจะเจอ 29,700 สูงมากครับจุดต่ำยกไฮยกฉะนั้นเนี่ยพี่ดูเดี๋ยวพอมันครบด้วยเงื่อนไขเขาเห็นไหมดูนะ 29,830 หรือ 29,930 พอเขาเจอแล้วเนี่ยพี่ดูเขาขายเนี่ยขายทีมันก็กลับมาซื้อแทบจะเป็นราคาเดิมต่ำกว่า500กว่าก็ชอบก็เอาเถอะพี่นะครับเพราะถ้าจะมารอ200สิ้นปีนี้ไม่น่าเจอหรอกนะครับอันนี้ก็เป็นทองคำแท่ง965ถ้าชอบนะก็กลับมากลุ่มร้านทองคนที่ลงทุนโฟนาย94ตัวเปอร์เซ็นต์ทองเป็นกิโลอะไรพวกนี้นะครับให้ความสำคัญกับแนวรับ 3634 บาทโซนนี้แหละนะครับตอนนี้ราคามันสูงกว่าไงแต่ถ้าพักลงมามันน่าจะมีพักบ้างนะครับถ้าได้ก็ตัดสินใจเถอะพี่นะครับ610 620ก็น่าเก็บแล้วมั่งนะครับรับถัดไป 3468 บาทโซนเส้นเนี้ยแหละพี่เนี่ยเส้นเนี้ยนะครับถ้ามีของอยู่แล้วก็พี่ไม่ได้อยากซื้อใหม่แล้วน้องพี่ก็มีเยอะแล้วอยากจะขายออกก่อนด้วยซ้ำโอกาสที่พี่จะเจอ 3769 บาทสูงครับเรียนเลยครับ 3903 บาทก็เป็นไปได้ครับเพราะเขาทิ้งจากราคาโซนนี้ทั้งหมดเลยพี่นี่แท่งละ4 ชั่วโมงนะ 31,007 บาทเนี่ยเกินอยู่แล้วครับแต่ใช้เวลาครับบอกไว้เลยถ้าตรงนี้เป็นโซนรับนะ
เราก็ไปขายแถวนี้ดิแค่นั้นเองจบแล้วสำหรับโฟไนหรือทองคำแท่งนะครับคราวนี้ก็จะมาให้ดูในส่วนของ XAU นะครับอันนี้ก็หลายคนไม่มีกราฟทองคำแท่งผมเข้าใจเราจะใช้กราฟนี้เป็นตัวอ้างอิงพี่ดูนะใน time frame 4 ชั่วโมงถ้าตัวนี้เป็น X A B C D จำได้ใช่ไหมครับในคลิปก่อนหน้าเนี่ยพี่มันเป็นแพทเทิร์นมันเป็นการ์ดลี่นะจบแล้วนะเพราะไม่ได้ขึ้นเป็นบัตเตอร์ไฟล์ถูกไหมแล้วมันมีการพักชุดนี้เนี่ยบริเวณ1,785กลับมาอีกอะจนได้ประเด็นคือมันจบด้วยแพทเทิร์นจบแพทเทิร์นเดิมขึ้นแพทเทิร์นใหม่พี่ดูเนี่ยเป็นตัว M เนี่ยพักตัวขึ้นส่วนตัวมีมุมมองว่ามันจบแพทเทิร์นของผมนะครับฉะนั้นในสิ่งที่อยากจะเล่าพี่ฟังถัดมานี้นะถือว่าเราคุยกันไม่มีเจตนาจะมาชี้นำว่าซื้อเลยครับขายเลยครับอันนี้ไม่รู้ไปหาที่อื่นเลยไม่รู้ตอบไม่ได้เดี๋ยวเป็นเรื่องนะครับเนี่ยเป็นราคาปิดเมื่อวันศุกร์เมื่อวานตลาดมันปิดไงใช่ไหมครับวันนี้เปิดมากระโดดแก็บโบ๊ะขึ้นมาข้างบนสิ่งที่อยากจะเรียนพี่คือเวลาเปิดกระโดดแก็บคำถามหลายคนอ่ะชักมักจะถามเขาว่าน้องก๊อฟเปิดแก็บเนี่ยเราต้องรอปิดแก็บไหมคะโอ้น้องไม่รู้ถ้าเปิดแก็บแล้วปิดแก็บเลือก common gap แต่ถ้าเปิดแก็บสิ่งที่อยากจะเรียนพี่ๆเลยนะครับสำหรับทองคือมันต้องใช้แรงขนาดไหนในการเปิดแบบซื้อแบบไม่กลัวทั้งนั้นว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันซื้อก่อนเว้ยแล้วก็ไปต่อเนี่ยมันอาจจะเป็นเบรกเวแกปถ้ามันมีแกปอีกอันหนึ่งนี่คือแบบมันยืนยันว่าฉันจะไปเลยนะนั่นคือรันเวย์แกปเลยนะก็ต้องดูว่าปิดไม่ปิดแต่มุมมองส่วนตัวก๊อฟมองว่าผมมองขึ้นอ่ะไม่รู้ดิมาดูกันต่อในเมื่อทำไมก๊อฟมองแบบนี้ล่ะพี่ดูนะในเมื่อเขาเปิดจุดที่ไม่ควรหลุดถูกไหม1,799เนี่ยไม่ควรหลุดพอหลุดมันก็ทิ้งใหญ่โตลงมาถูกไหมครับแท่งใหญ่มากแล้วยื้อบริเวณแนวรับสำคัญถูกไหม1,785ตั้งหลักได้ขึ้นไว้1,793โคมคามเนี่ยคืนวันศุกร์ขึ้นมาถึง1,800เท่าไหร่3-4ประมาณเนี่ยพี่แล้วพี่วิ่งลงมา9394นี่เลยนะแล้วพี่ก็ขึ้นมาต่อแล้วก็ปิดแถวนี้มาให้ลุ้นว่าไส้เทียนเนี่ยที่เกิดขึ้นแบบเนี้ยมีโอกาสเป็นสัญญาณกลับตัวลงเปิดวันนี้กระโดดแก็บใส่หน้าวิ่งปั่นจักรยานขึ้นต่อเลยคราวนี้นะครับตอนนี้อยู่1,804ประเด็นคือพอเราวัดด้วยรีเทสวัดหาเป้าขึ้นในชุดนี้ก็มองว่า1,805เป็นแค่ต้านเล็กๆเองถ้ามีแรงซื้อโอกาสขึ้นต่อสูงด้วยเพราะมันเปิดกระโดดแก็บขึ้นมามันบ่งบอกถึงมีแรงซื้อที่ไม่กลัวแนวรับก๊อปแล้วถ้าเกิดมันหลุด1,800น้อง1,793 1,785โซนเดิมครับกรอบนี้เลยสิ่งที่ก๊อฟอยากจะให้พี่ๆด้วยในเรื่องของวิธีการถือว่าเราคุยกันแล้วกันนะพี่เห็นชุดนี้ไหมครับอินดิเคเตอร์ข้างล่างเนี่ยเรียกว่า stochastic นะครับเป็นสัญญาณเคลื่อนที่เร็วตัวหนึ่งพี่เห็นไหมว่าเนี่ยมันเป็นวอลลุ่มมันเป็นสัญญาณซื้อที่ซื้อมากเกินไปถูกไหมพี่เห็นไหมวิ่งขึ้นมาตีออกข้างเลยหลายคนบอกแถวเนี้ยต้องเริ่มสะสมแล้วแต่ต้องทนได้ด้วยนะเพราะวิ่งกรอบนี้พี่เห็นไหมพอวิ่งมากรอบ1,799 1,800เลยแล้วเกิดสัญญาณขายพี่เห็นไหมเนี่ยทั้งแท่งเทียนที่เป็น bearish engulfing ด้วยนะครับกับสัญญาณที่มีแรงขายโคมลงมาเห็นไหมเป็นทีดักข้าวเป็นอีกา3ตัวเนี่ยฉะนั้นสิ่งที่ก๊อฟตีให้พี่ดูเนี่ยหมายความว่าก๊อฟมันขึ้นสูงแล้วเนี่ยมันก็มีสูงกว่าแต่มันรอแค่ขายเท่านั้นมันก็ทิ้งนะเกิดแท่งกลับตัวพี่เห็นไหมครับเป็นไส้เทียนเนี่ยชุดแบบเนี้ยเป็นไส้เทียนพี่ดูนะอันเนี้ยอินดิเคเตอร์อยู่ข้างล่างอินดิเคเตอร์เนี่ยมันต่ำมากถูกไหมแท่งเทียนเนี่ยมันอยู่ค่อนข้างต่ำด้วยอินดิเคเตอร์เนี่ยเห็นไหมมันมีแรงขายฉะนั้นชุดนี้เราจะเรียกว่า Morning Star ไม่ได้อะไรก็เกิดพินบาร์ไปหมดไม่ใช่นะมันมีชื่อของมันนะครับแต่ชื่อเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นสาระสำคัญว่าต้องมานั่งท่องนั่งจำนะฟังไปเรื่อยๆพี่จะจำของพี่ได้เองนะครับมันเกิดแท่งกลับตัวหรือ Morning Star ขึ้นมาเนี่ยจากด้านล่างเนี่ยมันอยู่ที่บริบทไม่ได้ว่าเกิดกลับตัวขึ้นแล้วมันจะต้องขึ้นทุกครั้งมันอยู่ด้านล่างโดยเห็นไหมพี่วิ่งเลยครับ
พอขึ้นมาด้านบนเห็นไหมก็ตีเส้นไว้เลยเนี่ยเห็นไหมพี่เนี่ยมันขึ้นมาเร็วมากเลยนะน่าจะขายมั่งสูงแล้วใช่ไหมเจอสูงกว่าไปเรื่อยเลยเถิดเลยครับคราวนี้แท่งเทียนเนี่ยเกิดแท่งกับตัวลงเห็นไหมครับอันนี้ผมพูดช้าๆเลยนะมันเกิดแรงขายลงมาพี่เห็นไหมแท่งเทียนกลับไม่แสดงอาการเลยตีออกข้างเฉยแต่สัญญาณเนี่ยมันบอกไว้แล้วว่าฉันไม่เอาด้วยแล้วนะเรื่องขึ้นมันก็เทเลยจ้าเห็นไหมฉะนั้นสิ่งที่ผมต้องการจะบอกในตอนนี้คือมันไม่มีเครื่องมือเทียบตัวไหนที่มันใช้ได้ทุกสถานการณ์จบไปดูต่อคำถามคือแล้วที่มันขึ้นแบบนี้ละก๊อฟมันจะขึ้นเป็นแบบนี้ให้พี่ไหมหรือจะขึ้นแล้วทิ้งลงเลยแบบนี้ให้พี่ไหมเดี๋ยวก็ดูกันอันนี้เป็นไทม์เฟรม1 ชั่วโมงถ้าจะเทสั้นพี่ดูนะนี่แท่งเราชั่วโมง10 9 8 7 6เปิดมาเนี่ยเปิดวิ่ง6 โมงก็วิ่งเอาเลยเนี่ย1,799เปิดกระโดดแก็บขึ้นมาพี่เห็นไหมครับว่าเส้นนี้เป็นเส้นค่าเฉลี่ยที่ค่อนข้างแข็งถ้าไม่ผ่านมันจะยากถ้ามันจะผ่านมันต้องขึ้นแบบมีวอลลุ่มมันเลยเปิดกระโดดแก็บแล้วก็วิ่งขึ้นมาเลยแนวต้านอยู่1,805ตรงนี้แหละครับพี่ชุดนี้วัดเหมือนเมื่อกี้เลยแต่ว่ามาย่อยไทม์เฟรมจาก4 ชั่วโมงเป็นรายชั่วโมงให้พี่เห็นฉะนั้นส่วนตัวก็ว่ามันก็น่าจะวิ่งอยู่ในกรอบนี้แหละ1,793แต่พี่ดูนะว่าจุดต่ำเนี่ยมันยกถูกไหมฉะนั้นในมุมมองส่วนตัวผมมองว่าผมให้น้ำหนักในการขึ้นมากกว่าลงถึงแม้ตัวนี้เนี่ยมันสูงถูกไหมพี่เนี่ยมันก็ต้องมีพักบ้างแหละเพราะมันไทม์เฟรมมันสั้นนะครับแต่ว่าด้วยองค์ประกอบแล้วพี่ดูเดี๋ยจุดต่ำเนี่ยมันยกหมดเลยเนี่ยยกเห็นไหมเนี่ยยกนะนี่เนี่ยนาบังว่าไม่รู้จุดต่ำมันยกหมดเลยฉะนั้นโอกาสที่เขาจะขึ้นสูงกว่า1,800มันสูงมากอยู่แล้วนะอันนี้พี่ต้องระวังแต่ขึ้นแล้วเนี่ยประเด็นมันอยู่ที่ว่ามันจะทิ้งจากตรงไหนละก๊อฟนั่นน่ะ20 กว่า40 กว่าเนี่ยค่อยว่ากันดีกว่ามันจะเอานะเตือนไว้ก่อนนะครับจากภาพเนี้ยผมพูดจบแล้วนะอันเนี้ยผมมาเล่าให้พี่ฟังดีกว่าในเมื่อกี้พูดถึงเรื่อง candlestick เนาะพี่เห็นไหมว่าตัวที่มันเกิดเป็น morning star เนี่ยมันจะมีไส้เทียนทั้งบนทั้งล่างเห็นไหมครับไส้ยาวเฟื้อยไส้เนี่ยมันจะยาวเป็น 2-3 เท่าเลยนะแล้วอินดิเคเตอร์เนี่ยมันต่ำบ่งบอกว่าชุดเนี้ยมันอยู่บริบทมันอยู่ด้านล่างมันไม่ได้อยู่ด้านบนมันต้องว่าที่บริบทด้วยนะครับมันก็เกิดแท่งกับตัวขึ้นถูกไหมในเมื่อเป็นมอร์นิ่งนี่บริบทมันครบด้วยองค์ประกอบสัญญาณมันต่ำมากพี่ก็วิ่งขึ้นนี่คือวันศุกร์เลยนะแท่งที่พี่เห็นเนี่ยแท่งละ15 นาทีนะครับแท่งเนี้ยนี่คือวันศุกร์เกิดแท่งกับตัวลงพี่ดูเลยอินดิเคเตอร์อยู่ข้างบนถูกไหมครับใช่มันอยู่ข้างบนแท่งเทียนอยู่ข้างบนหรือเปล่าครับอยู่ข้างบนครับฉะนั้นบริบทมันครบด้วยเงื่อนไขนี่คือ evening star นะครับไส้เทียนเกิดทั้งบนทั้งล่างแล้วไส้เทียนมันยาวกว่าตัวเรียวบอดี้นะครับพอดีมีพี่ๆจะถามก๊อฟอันนี้มันเป็นพินบาร์พินอะไรนักหนาวะมันไม่ใช่นะมันเรียกพินบาร์อย่างเดียวไม่ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะพี่อันนี้ก๊อฟเรียนพี่เลยนะไม่ได้เกี่ยวกับว่าเรียกชื่อถูกหรือเรียกชื่อผิดด้วยนะเรียกรอไปอย่างนั้นนะครับเพียงแต่ต้องการจะสื่อว่าบริบทมันอยู่ด้วยองค์ประกอบตรงไหนมากกว่าจบเห็นไหมเนี่ยเกิดแท่งปรับตัวขึ้นเห็นไหมครับมันพักลงมาได้แค่นี้เองเห็นนะขึ้นไปได้น้อยนึงแล้วตลาดมันก็เลยปิดเห็นไหมครับเนี่ยฉะนั้นเราจะมาคิดว่าเนี่ยอินดิเคเตอร์มันสูงมากแล้วแท่งมันปิดแบบนี้โอกาสที่เปิดมันจะทิ้งมันก็ได้ดิพี่ดูเดี๋ยวเปิดนี่วันนี้นะครับเนี่ยเปิดกระโดดปาบจาก1,799ยืน1,800ขึ้นมาได้ตีออกข้าง1,801 231 23วิ่ง1,805ฉะนั้นตอนนี้ที่เขาเริ่มพักลงมาเนี่ยเราจะเห็นว่าอินดิเคเตอร์มันอยู่ข้างบนนี่ฉะนั้นมันมีโอกาสที่จะพักก่อนแต่ก็เรียนพี่นะอันนี้คุยกันนะเรื่องดูอย่างอื่นจบแล้วนะพี่ตอนลงเนี่ยแท่งมันสั้นเนี่ยนะถ้าแท่งมันสั้นมันหมายถึงแบบมันจะลงได้เยอะเหรอกอล์ฟแบบเนี้ยใช่พี่ต้องบ้างนะฉะนั้นเวลาลงเนี่ยมันมีโอกาสที่จะลงแล้วจบเร็วถ้าลงจบเร็วอย่างเงี้ยโอกาสที่มันจะไถขึ้นต่อมันจะสูงจบบ่ายกลางคืนหรือพรุ่งนี้เดี๋ยวก็รู้นะครับมันน่าจะชัดกว่านี้เพราะวันนี้วอลลุ่มมันจะน้อยนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับพี่ๆนะครับแก็บตรงนี้ใช่ไหมลงอย่างมากก็ไม่น่าเกินเพราะมันเปิดแก็บถ้าปิดแก็บก็ไป
เป็น common gap แต่ถ้าไม่ปิด gap แล้วก็ระวังจะตรงนี้จะเป็น breakaway gap แล้วขึ้นต่อนะจบครับขอขอบคุณพี่ห้อง VP ทุกท่านนะครับขอขอบคุณพี่ที่ให้การติดตามผ่านทาง Facebook ก็ฝากกดไลค์กดแชร์มีคอมเมนต์มีคำถามพี่ถามเข้ามานะครับท่านใดติดตามผ่านทาง YouTube ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนถ้าชอบในวิธีคิดเราจะกลับมาเจอกันอีกโชคดีเป็นของพี่ครับขอบคุณครับ